บอกแล้วจะขออยู่หลังไม่นี่ร้านยูกินะร้านยูกิสวัสดีครับวันนี้มาขายด้วยฮะใกล้จะหมดยังครับใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วนะแต่ก็ทำเซลล์อยู่แล้วโอเค
จะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหน่อยขายดีมาก จากไหนครับจากไหนเนี่ย จากลีลาวดีครับผม ลีลาวดี มากนะครับ วันนี้ขายได้200,000ว้าว ครับผม อันนี้เชฟนะอันนี้เชฟ 200,000ขายดีมากวันนี้ฝนไม่ตกเลยขายดีมากเลย ใครปักตะไคร้ก็ไม่รู้ใครมาเลย เชฟโนปักตะไคร้หรือเปล่าทำได้ไม่ที่บอกไว้ก็คือว่ามันเข้าใจว่าเป็นระดับหอยนางรมไหมคะออยสเตอร์ค่ะ
อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี่คือโชว์แค่เรื่องน้ำย่อยเท่านั้นอีกสักครู่เราจะมีสำหรับวงดนตรีเพราะๆนะคะมาให้ทุกท่านได้เปิดเผยกับสนุกสนานและรวมถึงนะคะภายในค่ำคืนนี้คุณจะได้พบกับศิลปินใครคะรู้จักไหมคะถูกต้องค่ะคุณป๊อปปองกูลนั่นเองนะคะวันนี้มาพร้อมกับบทเพลงความอบอุ่นและก็ความสนุกมากมายแน่นอนว่าอยากจะให้ทุกท่านนะคะติดตามกับกิจกรรมภายในค่ำคืนนี้ให้ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเรื่องขออนุญาตพักเวทีกันสักครู่เดียวและช่วงหน้ามาเจอกับความสนุกอีกแน่นอนเลยค่ะ